إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار حياكم الله جميعا أيها الإخوة الفضلاء وطبتم وطاب سعيكم ومشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا وأسأل الله الكريم جل وعلا الذي جمعنا في هذا البيت الطيب المبارك أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاء وإمام النبيين في جنته ودار مقامته إنه ولي ذلك ومولاه حديثين ผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงรักทุกท่านอัลฮัมดุลิลลาห์เราทุกคนนะครับในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ที่วันนี้เรายังคงใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้เพื่อรออายุไขหรืออาญัลของเราที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กำหนดไว้เพื่อที่จะกลับไปหาพระองค์แต่ถ้าหากว่าเราถามว่าความสำเร็จในโลกดุนยานี้หรือความสำเร็จในการใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยานี้นี่คืออะไรหรือถ้าหากว่าเราจะถามว่ามีใครบ้างในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى หรือในฐานะที่เป็นมนุษย์ที่เขาไม่ได้ต้องการความสำเร็จในโลกดุนยานี้แนะนำที่สุดว่าเราทุกคนล้วนแล้วปรารถนาและมีความต้องการที่จะประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้แต่ละคนมีการให้ความหมายหรือให้นิยามของความสำเร็จที่แตกต่างกันไปแต่นิยามของความสำเร็จที่แท้จริงที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ต้องการความสำเร็จในการใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้ที่แท้จริงที่อิสลามต้องการเป็นความสำเร็จแบบไหนอายะห์หนึ่งหรือซูเราะห์หนึ่งที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ประทานให้แก่เราแค่เพียง3อายะห์ที่วันนี้เราจะร่วมกันศึกษาเพื่อที่จะทำให้เรานั้นบรรลุและประสบความสำเร็จตามที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และอิสลามต้องการมากที่สุดอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวในซูเราะห์อัลอัศรบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศรอินนัลอินซานละฟีขุสรإلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر 3 อายะห์นี้ในซูเราะห์อัลอัศรในยุสที่30เป็นซูเราะห์ที่มีความหมายต่อการใช้ชีวิตของเรามากที่สุดโดยเฉพาะกับการที่เรานั้นทุกคนจะพิชิตความสำเร็จที่แท้จริงตามที่อัลลอฮฺและอิสลามต้องการอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ตรัสในอายะห์นี้ว่าวัลอัศรขอสาบานได้กับการเวลาอินนัลอินซานละฟีขุสร
แท้จริงแล้วมนุษย์ทุกคนในโลกดุนยานี้อยู่ในสภาพที่ขาดทุนละฟีคุสรอินนาอัลลอฮฺตะอาลาย้ำละฟีคุสรและย้ำเป็นครั้งที่สองว่าเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือจะไม่ใช่เป็นมุสลิมเนี่ยอยู่ในสภาพที่ขาดทุนและผู้ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ขาดทุนนั่นก็คือข้อยกเว้นตามที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวในอายะห์ที่ 3ก็คืออิลลัลลดีนอามานูยกเว้นบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์วะอามิลุศอลิฮาตและปฏิบัติการงานที่เป็นการงานความดีวะตะวาซอบิลฮักและก็ร่วมกันเชิญชวนไปสู่จริยธรรมสัจธรรมวะตะวาซอบิศอบริและก็เชิญชวนไปสู่การอดทนเพื่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อัลอิมามชาฟิอี رحمه الله تعالى เสียชีวิตในปีที่204ท่านได้กล่าวว่าลาวมาอันซะลัลลอฮุฮุจญะตันอะลาคอลกิฮิอิลลาฮาซิฮิสซูเราะห์ละกะฟัตฮุมอิหม่ามชาฟิอีได้กล่าวว่าถ้าหากว่าอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ไม่ได้ประทานซูเราะห์อื่นใดเลยในอัลกุรอานให้กับบ่าวของพระองค์ที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ยกเว้นแค่เพียงซูเราะห์นี้ละกะฟัตฮุมและกะฟัตฮุมเป็นที่เพียงพอและหนึ่งซูเราะห์นี้สำหรับการใช้ชีวิตของพวกเขาในโลกดุนยานี้อัลอิมามชาฟิอีกำลังจะบอกว่าถ้าหากว่าอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ไม่ได้ประทานอีก113ซูเราะห์ตัดออกไปลงประทานแค่เพียงซูเราะห์เดียวเท่านั้นให้กับเราที่เป็นบ่าวของพระองค์แล้วเราใช้ชีวิตด้วยกับซูเราะห์นี้อย่างจริงๆจังๆอัลอิมามชาฟิอีบอกว่าและกะฟัตฮุมเป็นที่เพียงพอแล้วอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้บอกถึงบุคคลที่เขาจะประสบความสำเร็จ4กลุ่มด้วยกันในซูเราะห์นี้กลุ่มแรกนะครับคือบรรดาผู้ที่เขานั้นมีอีมานอามานูศรัทธาต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ที่แท้จริงวันนี้เราลองกลับมาถามตัวเองว่าอีมานของเราที่มีต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อยู่ในระดับไหนการศรัทธาต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala หรือรุกนอีมานของเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนวันนี้ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเราเรียนรุกนอีมาน6ประการตั้งแต่วัยเด็กนาฬิกาของเราจนกระทั่งปัจจุบันแน่นอนที่สุดว่ารุกนอีมานและรุกนอิสลามเป็นสิ่งที่วาญิบที่สุดในการที่เราจะต้องรู้และจะต้องปฏิบัติและก็ยึดมั่นในจิตใจของเราแต่คุณทราบไหมว่าอัลอีมานอีมานที่มีอยู่ในหัวใจของเราอัลลอฮีนะอามานูเราไม่สามารถที่จะเป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงได้ยกเว้นเราจะต้องมีความรู้หรือศึกษาแสวงหาความรู้ก่อนอัลอีมานจะต้องมีความรู้ที่แท้จริงก่อนเราถึงจะเป็นผู้ที่ศรัทธาต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ที่แท้จริงดังนั้นความรู้ในอิสลามคือความรู้ที่จะทำให้เรานั้นมะริฟะตุลลอฮ์รู้จัก Allah Subhanahu wa Ta'alaความรู้ที่แท้จริงในอิสลามมะริฟะตุนบีฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือความรู้ที่จะทำให้เรานั้นรู้จักนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะมะริฟะตุดีนอิสลามบิลอะดิลละและความรู้ที่จะนำพาเรานั้นไปรู้จักอิสลามที่แท้จริงที่เรากำลังนับถืออยู่ในโลกดุนยานี้หรือในชีวิตของเราปัจจุบันความรู้ใดก็ตามที่เราแสวงหาแล้วมันไม่ได้นำพาเราไปรู้จักอัลลอฮ์รู้จักนบีรู้จักอิสลามความรู้นั้นไม่ใช่ความรู้ที่จะนำพาเราไปสู่เป็นผู้ที่อามานุศรัทธาต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ที่แท้จริงได้ด้วยเหตุนี้อัลอิมามอัลบุคอรีได้กล่าวว่าอัลอิลมุกับลอัลกอลวัลอามัลความรู้ต้องมาก่อนคำพูดและต้องมาก่อนการกระทำเราจะพูดอะไรก็ตามแต่เราจะปฏิบัติการงานใดก็ตามแต่ถ้าหากว่าเราปราศจากความรู้คำพูดของเราการกระทำของเราจะผิดมากกว่าถูกดังนั้นความรู้ต้องมาก่อนคำพูดต้องมาก่อนการอีมานซึ่งแน่นอนที่สุดว่าอีมานของเราที่มีอยู่ในจิตใจมันเป็นการงานของหัวใจมันเป็นอามัลของหัวใจที่เรานั้นจะต้องยึดมั่นต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala และทั้งหมดเหล่านี้ความรู้เหล่านี้ความรู้ที่จะทำให้เรารู้จักอัลลอฮ์รู้จักนบีรู้จักอิสลามที่แท้จริงเป็นความรู้ที่เป็นฟัรดุอัยน์วาญิบสำหรับมุสลิมทุกคนที่จะต้องแสวงหาความรู้ดังเช่นที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าตะลับุลอิลมีฟารีฎะตุนอะลาคุลลิมุสลิม
การแสวงหาความรู้นั้นถือเป็นสิ่งจำเป็นวาญิบฟัรดูสำหรับมุสลิมทุกคนความรู้แบบไหนครับความรู้ที่จะทำให้เรารู้จักอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เราเป็นมุสลิมคนหนึ่งที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى แต่เราไม่แสวงหาความรู้เราไม่รู้จักอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เราไม่ยืนละหมาดพักดีอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อย่างไรถ้าว่าเราไม่รู้จักอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เราไม่แสวงหาความรู้เรามาละหมาดอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ในการละหมาดของเราจะอ่านอะไรถ้าเรานั้นไม่ศึกษาแสวงหาความรู้เราจะมายืนโดดต่อหน้าอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى โดยที่ไม่ได้กล่าวอะไรเลยในการละหมาดทั้งหมดเหล่านี้เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้อีหม่านของเรานั้นบกพร่องดังนั้นประการแรกคนกลุ่มแรกนั่นก็คือคนที่มีอีหม่านที่แท้จริงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะเกิดขึ้นอีหม่านที่แท้จริงด้วยกับการแสวงหาความรู้อิลลัลลซีนอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตในขณะที่ชนกลุ่มที่สองที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ยกเว้นพวกเขาไม่ได้อยู่ในชนกลุ่มที่ขาดทุนนั่นก็คือบรรดาผู้ที่มีความรู้แล้วเขาปฏิบัติการงานหรือปฏิบัติอิบาดะห์ด้วยกับความรู้ที่เขาแสวงหาวะอามิลุศศอลิฮาตวะตะวาซอบิลฮักกิและบุคคลที่เชิญชวนผู้คนไปสู่สัจธรรมและประการที่สี่ก็คือชวนผู้คนไปสู่การอดทนในการยืนหยัดเป็นบ่าวของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ฮะดิรีนผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงรักทุกท่านนี่คือสี่ประการที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ยกเว้นสำหรับผู้ที่เขานั้นจะไม่เป็นผู้ที่ขาดทุนในโลกดุนยานี้แต่ถ้าเราจะแบ่งสี่ชนกลุ่มนี้หรือสี่ภารกิจนี้นะครับเราสามารถแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆเราสามารถแบ่งออกเป็นภารกิจหลักใหญ่ๆที่เรานั้นจะพิชิตความสำเร็จในโลกดุนยานี้ตลอดจนความสำเร็จในวันอาคิเราะห์ประการแรกและประการที่สองนั่นก็คือการศรัทธาต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala และการปฏิบัติการงานความดีเราเรียกภารกิจนี้ว่าอิสลาห์นัฟซักคือการที่เรานั้นร่วมกันปฏิรูปตนเองและประการที่สามกับประการที่สี่นั่นก็คือการเชิญชวนผู้คนไปสู่สัจธรรมและเชิญชวนผู้คนไปสู่การอดทนใช้ชีวิตอย่างอดทนในโลกดุนยานี้เราเรียกว่าภารกิจแห่งการปฏิรูปสังคมพี่น้องครับในโลกดุนยานี้ไม่มีใครที่ปราศจากความผิดไม่มีใครที่ปราศจากบาปหรือรอดพ้นจากการทำผิดต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ไม่มีใครที่ไม่มีความผิดหรือข้อบกพร่องในการใช้ชีวิตของเขาเราทุกคนในฐานะที่เป็นลูกหลานนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าคุลลุบะนีอาดัมค็อฏฏออุนวะค็อยรุค็อฏฏออีนอัตตะวาบูนทุกลูกหลานอาดัมย่อมมีความผิดทุกคนมีความผิดแต่ผู้ที่มีความผิดที่ดีที่สุดนั่นก็คือผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวเตาบะห์ต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala คนที่มีความผิดจะต้องมีการปฏิรูปตนเองจะต้องมีการขัดเกลาตนเองจะต้องมีการทำให้ตัวเองบริสุทธิ์และขจัดสิ่งที่ตัวเองทำผิดหรือมลทินที่ติดอยู่กับตัวของเราแต่ถ้าหากว่าเราเป็นบ่าวคนหนึ่งของ Allah Subhanahu wa Ta'ala รู้อยู่แก่ใจว่าเรามีข้อบกพร่องมีบาปที่เยอะแยะมากมายแต่เราไม่ต้องการที่จะปฏิรูปตัวเองเราไม่ต่างอะไรกับอิบลิสและนะตุลลอฮิอะลัยฮิเพราะอิบลิสในช่วงที่มันทำความผิดไม่ตามบัญญัติหรือคำสั่งของ Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah Subhanahu wa Ta'ala ได้บอกให้เขารู้ว่าทำผิดแต่เขากลับไม่เตาบัตหรือกลับเนื้อกลับตัวหรือยอมรับผิดในความผิดที่ตัวเองได้ทำไปในขณะที่นบีอาดัมอะลัยฮิสสลามทำผิดยอมรับผิดปฏิรูปตนเองขัดเกลาตนเองรับบานาซะลัมนาอันฟุซนะวะอินลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลนะกูนันมินัลคอซิรีนดังนั้นภารกิจแรกคือการที่เรานั้นจะต้องกลับมาร่วมกันปฏิรูปตนเองให้เป็นบ่าวที่บริสุทธิ์สะอาดต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ในโลกดุนยานี้เราไม่ต้องการที่จะอยู่ใกล้ชิดกับบุคคลที่มีกลิ่นสกปรกมีกลิ่นเหม็นเช่นเดียวกันเราในฐานะที่เป็นบ่าวของ Allah Subhanahu wa Ta'ala วันหนึ่งเราจะกลับไปหา Allah Ta'ala ในสภาพที่สกปรกกระนั้นหรือ
แล้วเราคิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่อยากจะพบเจอกับเราในสภาพที่เราเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นกลิ่นสกปรกเต็มไปด้วยบาปนั้นหรือแน่นอนที่สุดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องการผู้ที่มีกลิ่นเหม็นหรือคราบสกปรกสิ่งที่เราจะต้องทำร่วมกันมีภารกิจร่วมกันนั่นก็คืออิสลาห์นัฟซักร่วมกันปฏิรูปตนเองตัรบียะห์ตนเองตัซกียะห์ตนเองขจัดสิ่งสกปรกที่มันติดอยู่ที่เราเรียกว่าบาปของเราความผิดของเราในโลกดุนยานี้ด้วยกับอะไรครับที่เราสามารถจะขจัดข้อบกพร่องของเราได้นั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้องหาความรู้จนกระทั่งเราสามารถเป็นคนที่อามานุศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้และร่วมกันปฏิรูปตนเองด้วยกับการที่เรานั้นมันปฏิบัติการงานอัลอามัลอัลศอลิฮ์การงานที่ดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เราถามว่าบุคคลที่มีบุคลิกภาพที่ดีที่สุดที่ประสบความสำเร็จที่สุดเป็นแบบไหนเราอาจจะบอกว่าเขาเหล่านั้นคือคนที่ร่ำรวยเขาเหล่านั้นคือคนที่มีตำแหน่งเกียรติยศที่สูงส่งในสังคมแต่หารู้ไหมว่าคุณลักษณะมุสลิมที่ดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการและถือว่าเป็นคุณลักษณะมุสลิมที่ประสบความสำเร็จที่สุดนั่นก็คือหนึ่งเราจะต้องเป็นมุมินหรือผู้ศรัทธาที่มีอะกีดะห์การยึดมั่นที่ถูกต้องต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรวจสอบอีหม่านของเราอัลลดีนะอามานูประการที่สองบุคลิกของบุคคลที่ประสบความสำเร็จที่อัลลอฮฺตะอาลายืนยันว่าเขาประสบความสำเร็จนั่นก็คือบุคคลที่มีการอิบาดะห์มีการเคารพภักดีมีการปฏิบัติการงานความดีที่ตรงกับการปฏิบัติหรือแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการที่สามนั่นก็คือบุคคลที่มีอัคลากที่สูงส่งหรือมีมารยาทที่ดีงามบุคคลที่มีมารยาทที่ดีงามคือบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกเกียรติของเขาในวันอาคิเราะห์บางทีคนหนึ่งที่เขาละหมาดกลางคืนจำนวนมากบางทีคนหนึ่งที่เขาถือศีลอดในช่วงกลางวันจำนวนมากแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกเกียรติบุคคลหนึ่งที่เขามีมารยาทที่ดีงามมีอัคลากที่ดีงามตำแหน่งของเขาในวันอาคิเราะห์อาจจะสูงส่งมากกว่าคนที่ละหมาดตะฮัจญุดเยอะหรือถือศีลอดในช่วงกลางวันที่เยอะซะอีกและคุณลักษณะมุสลิมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันว่าเขาประสบความสำเร็จนั่นก็คือบุคคลที่มีอิลมูหรือมีความรู้ที่กว้างและก็ล้ำลึกและประการสุดท้ายนั่นก็คือมุสลิมที่เขามีอีหม่านมีอะกีดะห์มีการอิบาดะห์ที่ดีและไม่ลืมที่จะดูแลสุขภาพตนเองอยู่ในสภาพที่อาฟิยะห์สุขภาพที่ดีงามทั้งหมดเหล่านี้คือคุณลักษณะของมุสลิมคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จในวันอาคิเราะห์หรือแม้กระทั่งในโลกดุนยานี้ในขณะที่ภารกิจที่สองอายะห์ประการที่สามหรือกลุ่มที่สามนั่นก็คือวะตะวาซอบิลฮักกิวะตะวาซอบิศอบริคือการปฏิรูปสังคมวันนี้เราต้องยอมรับความจริงว่าการที่เราพยายามที่จะปฏิรูปตัวเราเองพยายามที่จะมีการพัฒนาตัวเราเองโดยที่เรานั้นไม่มีความคิดที่อยากจะพัฒนาสังคมของเรานี่เป็นสิ่งที่ผมบอกว่าบกพร่องในการใช้ชีวิตของเราในสังคมวันนี้สังคมของเราไม่เฉพาะต้องการคนดีจำนวนมากเท่านั้นแต่เราต้องการคนดีที่มีศักยภาพที่สามารถปฏิรูปหรือพัฒนาสังคมให้มันน่าอยู่มากขึ้นเช่นเดียวกันวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่ความชั่วที่มันแพร่หลายในสังคมเป็นจำนวนมากวันนี้เนี่ยเนื่องด้วยกับสังคมของเราวันนี้มีคนดีเราไม่ปฏิเสธว่ามีจำนวนคนดีที่เยอะแต่เรายังขาดคนที่จะมาเป็นนักปฏิรูปสังคมเรายังขาดนักผู้ที่จะมาพัฒนาสังคมให้เป็นพัฒนาสังคมหรือสังคมที่ตักวาอีหม่านต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวในกุรอานว่า ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء และถ้าหากว่าบรรดาผู้ที่อยู่ในสังคมหรือหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งพวกเขามีการอีหม่านต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى มีการยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะเปิดซึ่งความบารอกาฮ์ประตูความบารอกาฮ์จากชั้นฟ้านี่ประทานให้กับพวกเขาหรือให้ประทานให้กับหมู่บ้านนั้นที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ดังนั้นภารกิจของเราประการที่สองนี้นั่นก็คือเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะปฏิรูปสังคมของเราพัฒนาสังคมของเราวะตะวาซอบิลฮักกิวะตะวาซอบิศอบริ
ด่าว่าคนซึ่งการปฏิรูปสังคมในวันนี้ไม่ใช่เฉพาะการที่เรานั้นจะศึกษาหรือเผยแพร่ความรู้ศาสนาเพียงอย่างเดียวแต่ภารกิจของเราวันนี้เราจะสร้างสังคมของเราอย่างไรให้เป็นสังคมที่ประสบความสำเร็จไม่เฉพาะในด้านศาสนาอย่างเดียวเราปฏิรูปในงานด่าว่าในด้านของการตัรบียะห์ลูกหลานของเราลูกหลานของคนที่อยู่ในหมู่บ้านให้เป็นคนดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะปฏิรูปการงานที่เป็นการงานด้านการศึกษาอย่างไรวันนี้ที่จะทำให้คนในหมู่บ้านของเรานั้นได้รับการศึกษาที่ดีไม่ว่าจะเป็นในด้านของศูนย์สอนอัลกุรอานในด้านตะลีกาศูนย์อบรมโรงเรียนหรือแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยต่างๆเราจะมีการพัฒนาอย่างไรนี่เป็นภารกิจที่มุสลิมทุกคนจะต้องคิดเพราะมันถือว่าเป็นวะตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิศศอบรการงานปฏิรูปสังคมในด้านสุขภาพอาหารโภชนาการกิจการฮาลาลทั้งหมดเหล่านี้ถือเป็นภารกิจของคนมุสลิมการงานในด้านของเศรษฐกิจอาชีพเกษตรการค้ากองทุนสหกรณ์หรือแม้กระทั่งธนาคารสถาบันการเงินต่างๆและสุดท้ายที่สุดการงานด้านสังคมปฏิรูปสังคมปฏิรูปครอบครัวความสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติเพื่อนบ้านและการบริหารชุมชนมัสยิดในหมู่บ้านนั้นๆทั้งหมดเหล่านี้ถือเป็นวะตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิศศอบรไม่พอวันนี้เราพยายามที่จะสร้างคนคนหนึ่งให้เป็นคนดีในขณะที่ความชั่วในหมู่บ้านคนชั่วในหมู่บ้านมีเยอะแยะหรือมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นเพราะถ้าหากว่าเรามีเพียงภารกิจเดียวแรกเท่านั้นที่ปฏิรูปตนเองทุกคนปฏิรูปตนเองนี่เป็นคนดีแต่ไม่มีคนมาปฏิรูปสังคมความคมนั้นก็อาจจะมีการเผยแพร่ความชั่วที่มันเยอะขึ้นมากขึ้นเช่นเดียวกันอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศรอินนัลอินซานะลฟีขุศรإلا الذين آمنوا وتواصوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Hadirinพี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทุกท่านอยากจะให้เราลองจินตนาการดูว่าบุคลิกภาพหรือคุณลักษณะมุสลิมคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอิสลามได้ให้ความสำคัญในการสร้างบุคลิกภาพของมุสลิมคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จไม่เฉพาะด้านใดด้านหนึ่งแต่อิสลามให้ความสำคัญในเรื่องของรูห์จิตวิญญาณมุสลิมที่ดีคนหนึ่งที่จะเป็นมุสลิมที่ประสบความสำเร็จได้จะต้องมีจิตวิญญาณที่ดีมุสลิมที่จะต้องมีอัคลีสติปัญญาที่ดีเช่นเดียวกันฉลาดเช่นเดียวกันต้องมีความรู้เช่นเดียวกันและมุสลิมที่ประสบความสำเร็จตามมุมมองของอิสลามนั่นก็คือมุสลิมที่มีร่างกายหรือบาดานีที่ดีเช่นเดียวกันวันนี้ถ้าหากว่ามุสลิมคนหนึ่งมีรูปมีจิตวิญญาณที่แข็งแรงมีสติปัญญาที่ชาญฉลาดแต่ปรากฏว่าในด้านของบาดานีร่างกายเนี่ยเป็นโรคเยอะแยะมากมายอันนี้ก็ถือว่าไม่เป็นคุณลักษณะมุสลิมที่ดีตามที่อิสลามต้องการเช่นเดียวกันในขณะที่ถ้าหากว่าเราจะลองจินตนาการดูว่าสังคมที่มันประสบความสำเร็จหรือสังคมมุสลิมในอุดมคติเนี่ยถามว่าเราต้องการสังคมที่มีมัสยิดอย่างเดียวเพราะนั้นหรือที่เป็นทางนำหรือที่เป็นผู้นำในสังคมนั้นนะแนะนำที่สุดว่าถ้าหากว่าเราจะนิยามเราจะจินตนาการถึงสังคมมุสลิมในอุดมคติที่มีความสำเร็จมากที่สุดนั่นก็คือสังคมที่มีมัสยิดที่เข้มแข็งสังคมมุสลิมที่มีสถาบันการเงินสหกรณ์ที่เข้มแข็งปราศจากดอกเบี้ยสังคมที่มีโรงเรียนสถาบันการศึกษาที่สามารถสร้างสมาชิกในสังคมและก็ให้มีคุณธรรมได้เช่นเดียวกันสังคมที่มีสถาบันด้านสุขภาพโรงพยาบาลก็ดีหรือคลิ
นิคก็ดีที่มีหมอที่เชี่ยวชาญหรือมีจรรยาบรรณในอิสลามหมอที่มีคุณธรรมหมอที่มีมารยาทในการรักษาคนไข้ที่เป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็ตามทั้งหมดเหล่านี้คือสังคมในอุดมคติคือภารกิจถ้าหากว่าสังคมใดก็ตามสามารถที่จะคว้า2ภารกิจนี้ในการสร้างสมาชิกให้มีคุณลักษณะที่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันสามารถที่จะสร้างสังคมดังกล่าวนั้นให้เป็นสังคมที่ตักวาอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราถือว่าสามารถที่จะพิชิตความสำเร็จที่แท้จริงตามที่อิสลามต้องการอิลลัลลดีนอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตภารกิจในการสร้างคนให้เป็นคนดีที่มีศักยภาพมีคุณธรรมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะตะวะซอบิลฮักกิวะตะวะซอบิศศอบริคือการที่เรานั้นต้องร่วมกันสร้างภารกิจในการปฏิรูปพัฒนาสังคมของเรานั้นให้เป็นสังคมที่มีความยำเกรงตักวาและอีหม่านต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อินนัลลอฮฺวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดكما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام ومن فيروس كورونا يا أرحم الراحمين اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة اللهم اصلح أحوالنا اللهم اصلح أحوالنا وأحوال المسلمين اللهم انصر إخواننا المجاهدين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة